สถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเรียนหุ้นส่วนว่าสหรัฐอเมริกายังคงเลี้ยงเกมให้เกิดสงครามอย่างต่อเนื่องและแน่นอนฮะก็จะมีการขายอาวุธได้มากขึ้นนะครับสหรัฐเปิดสมรภูมิในหลายสมรภูมิไม่ว่าจะเป็นยูเครนไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลในตะวันออกกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเอเชียนะใช้พม่าเป็นสมรภูมิแน่นอนผลประโยชน์รอบนี้ใครจะแพ้ใครชนะสิ่งที่ได้ตอนนี้คือสหรัฐอเมริกาได้ขายอาวุธและเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเริ่มจะดีขึ้นนี่คือหลักยุทธศาสตร์ที่เรียกว่ายุทธศาสตร์ของโลกที่นำโดยสหรัฐอเมริกานั่นเอง